ภาคต่อของการทำหน้าที่ผู้พิทักษ์แห่งป่าศักดิ์สิทธิ์เมื่อความสงบถูกทำลายด้วยความโลภของคนเหมืองและพรานจอมเวทสมิงยอดจึงต้องออกโรงสั่งสอนแต่สงครามระหว่างความโลภกับธรรมชาติเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นนับตั้งแต่วันที่ยอดได้รับสืบทอดตบะบารมีจากเจ้าป่าเขาได้ทำหน้าที่เทพารักษ์แห่งดงดิบอย่างไม่ขาดตกบกพร่องสัตว์ป่าน้อยใหญ่รวมถึงพญาช้างเผือกต่างอยู่รอดปลอดภัยภายใต้ร่มเงาของเขาพวกพรานใจบาปที่คิดลองดีลักลอบเข้ามาล่าสัตว์ในเขตป่าศักดิ์สิทธิ์ล้วนต้องจบชีวิตลงด้วยคมกรงเล็บและเสียงคำรามกำปนาตจนชื่อของสมิงพรายผู้พิทักษ์กลายเป็นตำนานที่ทำให้พวกพรานเถื่อนขยาดไม่กล้าเหยียบย่างเข้ามาแต่ทว่าข่าวลือเรื่องอาถรรพ์ป่าก็ไม่อาจหยุดยั้งความโลภที่หอมหวนได้ตัดมาที่บ้านชายดงหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมตะเข็บแนวป่าศักดิ์สิทธิ์บนเรือนไม้หลังใหญ่ผู้ใหญ่แสงพ่อบ้านผู้มีอำนาจกว้างขวางกำลังนั่งตาลุกวาวแววตาเต็มไปด้วยความโลภเมื่อเห็นปึกธนบัตรนับแสนบาทวางกองอยู่ตรงหน้ามันคือเงินมัดจำจากกลุ่มคนเมืองเศรษฐีชุดกากีที่เดินทางมาพร้อมกับอาวุธสงครามครบมือและลายแทงสมบัติโบราณที่ระบุว่าขุมทองมหาศาลซ่อนอยู่ใจกลางป่าศักดิ์สิทธิ์แค่หาคนนำทางฝีมือดีเพื่อนำทางเข้าป่าพาพวกผมเข้าป่าไปตามลายแทงนี่เงินอีก10 เท่าจะเป็นของผู้ใหญ่ชาติชายหัวหน้าแก๊งเสยะยิ้มผู้ใหญ่แสงรีบพยักหน้ารับรวบเงินก้อนโตไว้ในอ้อมก่อนจะส่งคนไปตามตัวพรานสนพรานเท่าจอมอาคมแห่งบ้านชายดงผู้คุ้นชินกับเส้นทางและมีวิชาอาคมแก่กล้าพอที่จะต้านทานสิ่งลี้ลับแม้พรานเท่าจะรู้ดีถึงอาถรรพ์ของสมิงพรายแต่ด้วยเงินตราที่เย้ายวนเขาก็ตอบตกลงนำทางกลุ่มคนโลภเข้าสู่พงไพรตามลายแทงของพวกมันการเดินทางล่วงเลยเข้าสู่เขตแดนป่าศักดิ์สิทธิ์บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนจากร้อนอบอ้าวเป็นเย็นเยือกต้นไม้สูงใหญ่บดบังแสงตะวันจนดูมืดครึ้มพรานสนหยุดเดินแล้วหันมากำชับกลุ่มคนเมืองด้วยน้ำเสียงจริงจังฟังข้าให้ดีนะพวกนายเข้าป่านี้กฎก็คือกฎห้ามพูดจาลบหลู่และที่สำคัญที่สุดห้ามฆ่าสัตว์พร่ำเพรื่อเด็ดขาดป่านี้มีเจ้าของดูแลอยู่แต่คำเตือนนั้นกลับกลายเป็นเรื่องตลกขบขันสำหรับพวกคนเมืองโอ้ยตาเหวจะไปกลัวอะไรป่าดงดิบปืนผมกระบอกละ100,000ผีสางหรือสัตว์ป่าหน้าไหนโผล่มาผมจะเป่าให้ไส้แตกเลยคอยดูยังไม่ทันขาดคำชายคนหนึ่งในกลุ่มก็เหลือบไปเห็นลิงแม่ลูกอ่อนคู่หนึ่งกำลังห้อยโหนอยู่บนกิ่งไม้ด้วยความคึกขนองและอยากโชว์ความแม่นปืนเขาประทับปืนไรเฟิลขึ้นบ่าแล้วเหนี่ยวไกลทันทีปั้งเสียงปืนดังกึกก้องกำปนาตฉีกกระชากความเงียบร่างของลิงแม่ลูกอ่อนร่วงหล่นลงมากระแทกพื้นเลือดสีแดงฉานสาดกระเซ็นย้อมใบไม้พวกคนเมืองหัวเราะร่วนอย่างสะใจโดยไม่รู้เลยว่าเสียงปืนนัดนั้นได้ปลุกมัจจุราชให้ตื่นขึ้นแล้วลึกลงไปในถ้ำวิปัสสนาอันเร้นลับยอดที่กำลังนั่งสมาธิเจริญภาวนาสัมผัสได้ถึงหยดเลือดบริสุทธิ์ที่ร่วงหล่นลงบนผืนป่าแรงอาฆาตและความเจ็บปวดของลิงแม่ลูกอ่อนส่งตรงเข้าสู่จิตวิญญาณของผู้พิทักษ์ยอดค่อยๆลืมตาขึ้นดวงตาที่เคยสงบนิ่งบัดนี้วาวโรจน์เป็นสีเหลืองอำพันสว่างจ้าในความมืดมิดพวกกบฏต่อฟ้าดินบังอาจนำความตายมาย่ำยีปากของข้ายอดพึมพำเสียงต่ำร่างกายกำยำชักเกร็งกระดูกลั่นเสียงกรอบแกรบผิวหนังมนุษย์ฉีกขาดออกแทนที่ด้วยมัดกล้ามและขนลายพาดกลอนเขี้ยวเล็บงอกยาวเฟื้อยเพียงเสี้ยววินาทีชายหนุ่มก็กลายร่างเป็นเสือโคร่งยักษ์ขนาดมหึมา
มันกระโจนออกจากถ้ำพุ่งทะยานไปในความมืดมิดราวกับเงาของยมทูตราตรีมาเยือนกลุ่มคนเมืองและพรานสนกำลังตั้งแคมป์รอบกองไฟทันใดนั้นสายลมเย็นเยือกก็พัดวูบดับไฟจนมอดดับเสียงนกฮูกเงียบลงเหลือเพียงความเงียบสงัดที่ชวนอึดอัดสวบสวบเสียงฝีเท้าหนักๆย่างกรายอยู่รอบวงล้อมนั่นเสียงอะไรวะตาเท่าหนึ่งในคนกรุงปากสั่นมือสั่นคว้าปืนไรเฟิลขึ้นมาประทับบ่าพรานเท่าหน้าซีดเผือดรีบล้วงสายสิญจน์ออกมาบริกรรมคาถาสวยแล้วเจ้าป่าเอาจริงแล้วทุกคนระวังตัวโฮเสียงคำรามแหวกอากาศดังฟ้าผ่าร่างของเสือสมิงยักษ์พุ่งทะลวงความมืดออกมาตะปบชายคนที่ยิงลิงแม่ลูกอ่อนกรงเล็บแหลมคมตวัดเพียงครั้งเดียวร่างนั้นก็ปลิวไปกระแทกโขดหินกระดูกแหลกเหลวสิ้นใจคาที่ยิงมันนั้นเสียงปืนกลและไรเฟิลสาดกระสุนเข้าใส่ความมืดอย่างบ้าคลั่งแสงไฟจากปลายกระบอกปืนสว่างวาบแต่เสือสมิงยอดว่องไวเกินกว่าที่ตาคนจะมองเห็นมันกระโจนหลบหากระสุนราวกับวิญญาณร้ายพุ่งเข้าขยำลำคอของพวกคนใจบาปทีละคนเสียงกรีดร้องโหยหวนดังก้องป่าผสมกับกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งพรานเข้าเห็นท่าไม่ดีพยายามสาดเข้าสารเสกและท่องมนต์ดำเพื่อสะกดสมิงพรายแต่พลังของวิชาหรือจะสู้ตบะบารมีที่เจ้าป่าประทานให้เสือสมิงยอดตวัดหางฟาดเข้าที่กลางลำตัวพรานเท่าจนกระเด็นอักขระเวทมนต์แตกกระจายไม่มีชิ้นดีหนีไว้พวกที่เหลือซอดต่างโยนปืนทิ้งวิ่งหนีตายกระเจิดกระเจิงไม่คิดชีวิตทิ้งลายแทงและเพื่อนร่วมแก๊งไว้เบื้องหลังพวกมันวิ่งเตลิดเปิดเปิงล้มลุกคลุกคลานทะลุน้ำตะพันผ่านโขดหินจนกระทั่งทะลุข้ามลำธารเล็กๆซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนของป่าศักดิ์สิทธิ์พวกคนเมืองและพรานสนที่สะบักสะบอมร่วงลงไปกองกับผืนนอกเขตป่าศักดิ์สิทธิ์พวกเขาหันขวับกลับไปมองด้วยความหวาดผวาที่โขดหินใหญ่ริมลำธารฝั่งตรงข้ามเสือโคร่งขนาดยักษ์ยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ดวงตาสีอำพันจ้องเขม็งมาที่พวกมันไม่ได้กระโจนข้ามลำธารมาทำร้ายเพราะพวกมันได้พ้นเขตห่วงห้ามแล้วสมิงยอดแค่ยืนคำรามในลำคอเบาๆเป็นการข่มขู่ครั้งสุดท้ายก่อนจะหันหลังเดินกลับเข้าสู่ความมืดมิดของดงดิบรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดแต่ทว่าบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและความหวาดผวาของหัวหน้าแก๊งคนเมืองกลับยังมีประกายของความโลภซ่อนอยู่ลึกๆมันมองกลับเข้าไปในป่าที่มืดมิดกำหมัดแน่นฝากไว้ก่อนเถอะไอ้เสือผีสักวันกูจะขนคนมาถล่มป่ามึงแล้วเอาสมบัตินั่นกลับไปให้ได้สงครามระหว่างผู้พิทักษ์พงไพรกับความโลภของมนุษย์เพิ่งจะถูกจุดชนวนขึ้นเท่านั้นและป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะไม่ได้พบกับความสงบสุขไปอีกนานแสนนาน